สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม MWT Tank Battle กันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งครั้งนี้ผมจะมารีวิวรถจรวดนะครับหลายลำกล้องของทางประเทศอินเดียนั่นเองนะครับนั่นก็คือนะครับเจ้ารถคันนี้เลยเจ้าพินากะ Mark 3 หรือพินากะนะครับ Mark 3 นะครับนะก็เป็นรถรุ่นใหม่นะครับของทางอินเดียและยังอยู่ในกิจกรรมอยู่เลยนะครับนะกิจกรรมนี้ก็คือนี่ฮะนะครับกิจกรรมพายุสีนะครับถ้าเกิดเรานะครับสุ่มได้นะครับก็จะอยู่ในกิจกรรมนี้เนาะเนี่ยจะอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับนะใครดวงดีสุ่มได้ก็ได้คันนี้ไปเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันเลยครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่โดดเด่นอะไรที่ด้อยคลิปนี้เรามาดูกันครับผมเรามาเริ่มต้นกันเลยครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับนะเป็นรถนะครับผมบรรทุกจรวดหลายลำกล้องนะครับแล้วก็เป็นล้อยางด้วยเมื่ออัปเกรดถึงมาร์ค3นะครับก็จะมีความทนทานอยู่ที่ 37,000 นะครับทุกคนนิดๆนะฮะความเร็วอยู่ที่ 74นะครับความเร็วถอยหลังอยู่ที่ 32การหมุนป้อมปืนเนี่ยเพียงแค่ 18.4 เท่านั้นนะครับนะก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างนะครับอุปกรณ์นั้นนะครับก็สามารถติดตั้งอาวุธนะครับหรือขีปนาวุธได้หลากหลายรูปแบบนะครับก็จะเป็นตัวนะครับเทียร์2นะครับนะแล้วก็จะเป็นตัวสีม่วงนะครับที่เป็นลูกปลายนะครับสีม่วงนี่จะเป็นลูกปลายนะทุกคนแล้วก็จะเป็นเลเซอร์ไกด์นะครับในส่วนของสีฟ้าช่องที่3นี่เองนะครับก็จะเป็นเลเซอร์ไกด์วันนี้นะครับผมเองก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ2รูปแบบนะครับก็คือตัวสีม่วงครับที่เป็นลูกปลายแล้วก็จะเป็นตัวเลเซอร์ไกด์นะครับนะที่มีความแม่นยำสูงนั่นเองแล้วก็เหมือนกับคันอื่นๆทั่วไปนะครับตรงที่ส่วนใหญ่จะไม่มีกล้องจับความร้อนนะทุกคนอุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรมากมายครับนะไม่ได้มีอะไรมากมายมาดูในส่วนของอำนาจการยิงกันบ้างครับนะก็มาพร้อมกับนะครับขีปนาวุธนะครับผมที่บรรจุอยู่ในแมกกาซีนเนี่ย12 นัดนะครับเวลาบรรจุ20 วินะครับอัตราการยิงครับอยู่ที่10 นัดต่อวินาทีนะครับก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วนะปานกลางครับพิสัยการยิงอยู่ที่ 1,800 ถือว่าไกลมากๆนะครับไกลเลยแหละนะครับนะตอนนี้ผมติดนะครับเป็นพินากะ GUIO-ED นะครับก็เป็นลูกฮีทนะครับซึ่งนะครับเป็นลูกนำวิถีหรือเลเซอร์ไกด์นั่นเองนะครับมีดาเมจอยู่ที่ 20,000 นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะเล่นในส่วนของลูกปลายด้วยนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับลูก CS นะครับผมดาเมจ 11,000 นะครับแรงระเบิดอยู่ที่ 20,000 กว่านะครับแต่ทำลายชิ้นส่วนอยู่ที่ 11,000 นิดๆนะทุกคนก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับนะก็จะเล่นให้ดู2แบบนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของเกราะกันบ้างนะครับเป็นเกราะรีดเนื้อผสมนะครับความทนทานสูงนะครับสีม่วงนะรอบคันเลยครับผมและตรงกระจกก็เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับนะยางอะไหล่อยู่ด้านหน้านะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับคล้ายๆกับนะครับคล้ายๆกับรถบรรทุกนะครับจรวดทั่วๆไปชิ้นส่วนครับแน่นอนครับรางกระสุนนะครับอยู่ด้านบนโดดเด่นเลยครับแบบนี้รถขีปนาวุธส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนมันก็จะเห็นชัดนะครับในส่วนของรางกระสุนสีแดงแป๊ดเลย ประมาณนี้ฮะก็ต้องระวังกันหน่อยโอเคฮะเมื่อทราบข้อมูลโดยรวมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าดูซิว่าเจ้าคันนี้นะครับเวลาเล่นเนี่ยจะสนุกขนาดไหนเรามาเริ่มกันเลยครับผมก่อนที่จะไปเริ่มชมคลิปนะครับก็ต้องบอกกันอีกเช่นเคยนะครับว่าเก่งไม่เก่งนะครับอยู่ที่ฝีมือการเล่นและความชำนาญในส่วนของแต่ละบุคคลนะครับบางคนชำนาญคันแบบรถลักษณะนี้บางคนชำนาญรถถังบางคนชำนาญเครื่องบินนะครับความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกันผมรีวิวนะครับเพื่อที่จะเห็นลักษณะของการยิงการใช้โดยรวมคร่าวๆนะครับไม่ได้บอกว่าใครเก่งไม่เก่งหรือรถคันนี้จะเก่งกว่าคันอื่นหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับความชำนาญนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะโอเคฮะเรามาเริ่มกันที่ลูกปลายครับลูกปลายเนี่ยนะครับเป็นลูกกระสุนที่ยิงง่ายครับนะรัศมีค่อนข้างกว้างครับยิงไปยังไงก็มีโอกาสโดนค่อนข้างเยอะนะครับถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านบนนะก็จะทำให้มีโอกาสโดน
คู่ต่อสู้ง่ายครับแบบนี้ฮะนะครับโดนเล็กโดนน้อยนะครับในส่วนของลูกปลายนะครับมีทั้งหมด30เม็ดทุกคนนะครับใน1นัดถ้าเกิดศัตรูอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยก็ถือว่าได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมเองก็เก็บภาพมาให้ดูว่ามันก็ยิงง่ายเหมือนกับรถปลายทั่วๆไปนะครับดาเมจเองก็ไม่ได้ถือว่ารุนแรงมากนักแต่มีบางจังหวะนะครับนี่เดี๋ยวมาดูในจังหวะที่โดนเข้าประชิดนะครับดูซิว่าลูกปลายเนี่ยยิงตรงบนพื้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเองก็อยากรู้เช่นเดียวกันนะว่าลูกปลายเนี่ยปกติรถจรวดหลายลำกล้องแบบนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้เล่นสักเท่าไหร่นะนอกจากมาทำรีวิวเดี๋ยวมาลองยิงใส่ตรงๆดูที่เป็นไงเปรี้ยงโอ้โห25,000ทุกคน50,000ครับลูกปลายยิงบนพื้นนี่ถือว่าเอาเรื่องนะขอไปครับผมไอเลยไม่นึกว่ามันจะแรงขนาดนี้นี่ครับนะถือว่าแรงเอาเรื่องเลยครับนะก็ถือว่าถ้าเกิดว่าโดนประชิดนะครับแล้วยิงใส่ด้วยลูกปลายเนี่ยโอ้โหเจ็บบอกเลยนะครับเจ็บโดยความที่เป็นล้อยางนะครับผมขับไม่เคยถนัดอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆรับชมอยู่ก็จะทราบนะครับนี่ฮะการหมุนป้อมปืนค่อนข้างช้าก็เลยจะไม่ค่อยได้ทันกินสักเท่าไหร่ถ้าเจอรถล้อยางประเภทเดียวกันก็จะนะครับหมุนไม่ค่อยทันนะอันนี้ครับศัตรูเนี่ยโผล่มาให้เห็นนิดนึงนะทุกคนแต่ก็ผมไม่กล้ายิงไงนะครับไม่กล้ายิงตรงๆเข้าไปนะครับกลัวคือเสียดายกระสุนนะมันเห็นไม่เต็มอ่ะนะครับก็เลยกะจะรอสักหน่อยมี2คันเนี่ยทุกคนเห็นปะมันเห็นนิดเดียวนะครับเนี่ยจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้นะครับเนี่ยกะจะลองยิงเข้าไปสักหน่อยว่ายิงซุ่มๆนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ไม่กล้านะครับทุกคนไม่กล้าเสียดายฮะเสียดายกระสุน มีการเสียดายกระสุนด้วยนะปกติเนี่ยผมน่าจะยิงเข้าไปนะจังหวะนี้แต่ไม่ได้ยิงฮะเดี๋ยวเรายิงด้วยโดรนครับยิงผ่านโดรนดีกว่าอันนี้ชัวร์กว่าครับศัตรูอยู่เป็นกลุ่มฮะนะครับการก้มเงยค่อนข้างช้านิดนึงนะครับการก้มเงยค่อนข้างช้านิดนึงนะครับแต่ก็ต้องรอช้านะครับค่อนข้างช้านะครับยิงครับโอ้โหเห็นจรวดพุ่งเข้าไปครับยิงสุ่มเลยฮะมองไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่าควันดาเมจ10,000 กว่านะทุกคนเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่ครับที่เหลือก็ 4,000 5,000โดนเต็มนี่ก็เป็น10,000เหมือนกันนะ11,000นะครับก็ถือว่าลูกปลายนะครับทำได้ดีนะถ้าศัตรูอยู่เป็นกลุ่มจังหวะนี้โดนยิงโอ้ยโดนจับเป้าหมายครับไม่รอดแน่เรียบร้อยเลยเรามาดูในส่วนของการยิงแบบนำวิถีหรือเลเซอร์ไกด์ครับยิงในพื้นราบเลยครับทุกคนไม่ผ่านโดรนครับโอ้โหบอกเลยว่าความแม่นยำดีมากนะครับแล้วดาเมจที่ทำเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับขึ้นอยู่กับว่าเรายิงใครนะครับจรวดที่พุ่งนะครับจากด้านบนลงด้านล่างนะทุกคนก็คือมันเป็นวิถีโค้งนะครับแต่ด้วยความที่มันบังคับทิศทางด้วยเลเซอร์ไกด์แบบนี้ครับขอแค่เห็นครับแค่นั้นเองฮะก็ทำแต่โอ้โหอันนี้ยิงพวกเดียวกันเองก็คือยิงรถรุ่นเดียวกันครับพินากะนะครับมาร์ค3ทีเดียวแตกเลยฮะ 27,000เรามาดูในการลักษณะการยิงผ่านโดรนกันบ้างนะครับว่ามันจะดูยากไหมในความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมเองไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยจะยังไม่ค่อยชำนาญผมมองว่าเล่นสนุกมากๆแล้วทุกคนนะครับด้วยความที่พินากะนะครับมาร์ค3ตัวนี้เนี่ยมันมีรัศมีในการยิงต้อง 1.8 นะครับกิโลเนี่ยมันไกลนะก็เลยทำให้นะครับการที่เราจะยืนยิงสบายๆถ้าไม่มีพวกเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์นะครับเราก็จะปลอดภัยมากๆเลยนะเพราะระยะยิงเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับรถจรวดหลายลำกล้องนะครับมีไม่กี่คันนะทุกคนผมลองไปส่องดูนะครับที่จะยิงได้ไกลขนาดนี้นะครับตัวท็อปอย่างทอสนะครับตัวท็อปอย่างทอสเนี่ยก็ยิงไม่ถึงระยะนี้นะทุกคนนะครับนอกจากจะวิ่งเข้ามายิงเรานะระยะที่ใกล้ๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่อย่าไปพูดถึงทอสเลยทอสโหดมากนะครับถึงระยะยิงจะไม่ไกลนะครับแต่มีเทอร์โมด้วยอะไรด้วยก็คือมันเป็นรุ่นพี่อ่ะ ก็เรียกว่านั้นมันของดีนะทุกคนอันนี้เนี่ยถามว่าดีไหมส่วนตัวนะครับการเล่นถือว่าได้รับความสนุกแล้วก็ความบันเทิงค่อนข้างดีเลยแหละนะครับผมเองไม่ค่อยได้ใช้ไงก็อาจจะมีความตื่นเต้นมากกว่าเพื่อนๆที่เคยลองใช้กันแล้วอะไรเงี้ยนะครับในจรวดหลายลำกล้องหลายรุ่นนะครับเพราะว่ามีหลายรุ่นนะครับที่เป็นเลเซอร์ไกด์เนี่ยมีเยอะนะครับมีหลายรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมเองไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นหน่อยว่าเฮ้ย
มันแม่นจังเลยอะไรเงี้ยอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นแต่โดยรวมผมถือว่าเล่นสนุกครับนี่ฮะบึ้มบึ้มโอ้โหแต่มือผมไม่ค่อยตรงนะทุกคนกว่าจะเลื่อนไปเนี่ยกว่าจะตามไม่ถูกนะบึ้มเนี่ยเลยแม่เลยไปนิดเดียวรัศมีมันแคบนะครับรัศมีการระเบิดค่อนข้างน้อยครับแต่ถ้าโดนเต็มๆแบบนี้ก็เรียบร้อยครับแน่ไปผมเองดูขับเลยขับเลื้อยเลยครับผมเขาเรียกว่าเลื้อยฮะอุ้ยชนอีกแล้วล้อยางกับผมนี่ไม่เคยถูกโฉลกกันเลยนะแม่อ่ะตั้งป้อมตรงนี้อีกรอบดีกว่านี่ครับนี่เอ้ยมีใครเข้ามารัศมีไหมนี่เจอแล้วทุกคนนะครับมีคนเข้ามาในรัศมีเราก็จะยิงนะครับเอ้ยไปอีกหน่อยนะทุกคนมันต้องไปอีกหน่อยครับอยากจะวิ่งขึ้นไปข้างบนกลัวติดนะเอ้ยอึบเนี่ยครับคนขับคล่องก็สบายครับย้ายที่ด้วยความรวดเร็วนะครับจะยิงใครตรงไหนเนี่ยก็ไปได้เลยส่วนผมเนี่ยอาจจะช้าหน่อยไปครับผมนี่ฮะมันก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะตอนนี้รัศมีก็เริ่มเข้าที่แล้วครับยิงสิฮะนะครับเดี๋ยวรอแป๊บครับรอยกท่อก่อนโอ้โหแตกไปซะแล้วนะครับไม่มีใครเลยอ่ะทุกคนมีมาไหมอันนี่ข้างบนครับข้างบนกำลังจะลงมาที่อำนาจการยิงคือขอบเขตการยิงของเราครับเดี๋ยวเข้ามาเมื่อไหร่เรายิงปึ้งเลยเดี๋ยวเราลองยิงดูผมไม่ได้ลองยิงนอกเขตดูนะว่ามันจะไปถึงเปล่ามันคงไม่ถึงนะมั้งเนาะมันก็บอกอยู่ว่านอกเขตมันจะยิงถึงได้ยังไงเอ้ยเฮลิคอปเตอร์มาตกใจแทบแย่นะครับโดนล็อกเป้าหมายด้วยเครื่องบินนะเปิดควันแล้วก็หลบไปสักหน่อยก็ได้ครับนี่ฮะเปิดควันแล้วก็หลบไปสักหน่อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอทนะครับผมเองก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมก็จะไม่ไปเล่นกับผู้เล่นนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับก็จะเล่นกับบอทก็ส่วนใหญ่นะครับแล้วผมเองไม่ค่อยชำนาญเรื่องการใช้รถจรวดหลายลำกล้องที่ยิงไกลๆแบบนี้ครับอ้าวโดนยิงซะแล้วโดนซะแล้วครับเราโดนเครื่องบินสอยล่วงไปแล้วฮะเดี๋ยวมาลองยิงภาคพื้นดูครับจากตรงนี้เดี๋ยวดูซิว่าจะโดนไหมนะนี่ครับดูซิว่าจะโดนไหมเกมใกล้จบแล้วด้วยนะครับช่วงท้ายแล้วเดี๋ยวลองยิงกับคันนี้ดูหน่อยว่ายิงไกลๆแล้วจะโดนไหมโผล่มาสิโผล่มาหน่อยนั่นแหละยิงครับนี่ฮะยิงบอยเนี่ยหูยเอาเรื่องนะผมบอกโอ้โหไม่เสียดายจังเลยเกมจบซะก่อนนะครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าพินากะนะครับอ่านว่าผมอ่านพินากะแล้วกันนะพินากะมาร์ค3เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับคันนี้นะชอบไม่ชอบดีไม่ดีถูกใจไม่ถูกใจคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแบบสุภาพนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปอื่นๆต่อไปให้รับชมกันต่อเรื่อยๆแล้วไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย